จากมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่สู่ผู้ประสบภัยบ้านเอียงเหล่าผู้ทรงพลังจึงต้องรวมตัวเพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นี่คือจุดกำเนิดของชื่อพญาวานอนผู้ไม่มีวันแพ้ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของนาคสะดุ้งพระอิศวรบ้านเอียงครับณสวรรค์ชั้นฟ้าในฤดูใบไม้ผลิเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายได้มารวมตัวกันที่เขาพระสุเมนเพื่อเฉลิมฉลองฤดูกาลด้วยการจัดงานรื่นเริงและร่วมร่ายรำกันอย่างสนุกสนานเทพธิดาผู้ดูแลมหาสมุทรอย่างนางเมฆขลาเองก็ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเช่นกันแต่ทว่าในขณะที่นางเมฆขลากำลังเดินทางเหาะเหินมากับกลีบเมฆพร้อมๆกับโยนดวงแก้วของตนเองเล่นไปมานั่นเองล่ะครับแสงแวววับจากลูกแก้วก็ดันไปล่อตาล่อใจรามสูรศัตรูคู่อาฆาตของเธอเข้าพอดีทันทีที่รามสูรเห็นนางเมฆขลาเขาก็รีบคว้าเอาขวานเพชรของตัวเองไปไล่ล่านางเมฆขลาทันทีแต่ฝ่ายนางเมฆขลาเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับยิ้มเยาะแล้วก็เหาะหลบหนีไปมาให้รามสูรไล่ล่าเรื่อยๆอย่างสนุกสนานจนกระทั่งไปถึงสถานที่จัดงานรื่นเริงเหล่านางฟ้าเทวดาที่มาชุมนุมกันอยู่แถวนั้นซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนกับนางเมฆขลานะครับพวกเทวดานางฟ้าเหล่านั้นจึงพากันหวาดกลัวรามสูรอย่างมากพากันขวัญผวารีบหนีกลับสู่วิมานของตนเองกันหมดซึ่งในระหว่างที่รามสูรกำลังไล่ล่านางเมฆขลาไปมาอยู่นั้นเองล่ะครับก็ได้มีเทวดาผู้หนึ่งชื่อว่าอรชุนที่ก็กำลังเหาะมาร่วมงานรื่นเริงด้วยความตื่นเต้นแต่รามสูรเนี่ยล่ะครับก็ดันเหาะข้ามหน้าข้ามตามากวนใจของเขาและมันก็ทำให้อรชุนโกรธมากที่โดนอสูรมาขัดใจและก็สร้างความวุ่นวายบนสวรรค์อรชุนจึงจัดการไปตัดหน้ารามสูรทำให้นางเมฆขลาเหาะหนีหายเข้าไปในกลีบเมฆจนรามสูรตามไม่เจอการขัดขวางของอรชุนครั้งนี้แหละครับสร้างไฟโกรธแค้นให้กับรามสูรอยู่ไม่น้อยจนสุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ระหว่างอสูรและเทพบุตรขึ้นอย่างดุเดือดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งสวรรค์แม้อรชุนเนี่ยนะครับจะจับหัวรามสูรไว้ได้และก็หวังว่าจะใช้พระขันของเขาฟันคอให้ตายแต่รามสูรนั้นก็เก่งมากๆสามารถหลบลี้และกระโจนขึ้นไปเหยียบบ่าของเทวดาได้สำเร็จแต่อรชุนก็ยังไม่ยอมครับพยายามพลิกตัวขึ้นไปเหยียบบ่าของรามสูรบ้างแต่ทว่าอรชุนเนี่ยดันพลาดท่าครับทุกคนถูกรามสูรจับขาทั้งสองข้างแล้วก็ฟาดร่างของเขาใส่กับเขาพระสุเมนอย่างแรงจนตายคาที่ความรุนแรงของการฟาดครั้งนี้ล่ะครับทำให้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้ง3โลกและก็ทำให้เขาพระสุเมนสุดเอียงไปในทันทีหลังจากที่รามสูรจัดการอรชุนได้แล้วเขาก็รีบเหาะหนีไปโดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ความลำบากจึงตกไปอยู่ที่พระอิศวรมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เพราะต้องมาปวดหัวกับเขาพระสุเมนที่เอ็นเอียงจนอยู่ไม่ได้พระอิศวรเนี่ยนะครับจึงเรียกเหล่าเทวดาคนทันนาคครุฑรวมถึงพญากากาศหรือพาลีและก็สุครีพ2พญาวานอนจากเมืองขีดขินให้มาช่วยกันแก้ปัญหาในครั้งนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวรอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็เริ่มการประชุมปรึกษาหารือกันว่าจะให้เหล่านาคเนี่ยมาพันรอบเขาพระสุเมนเอาไว้แล้วก็ให้คนอื่นๆช่วยกันฉุดดึงให้เขาพระสุเมนตั้งตรงดังเดิมและเมื่อถึงฤกษ์งามยามดีแล้วพระอินทร์ก็เป่าสังส่งเสียงก้องกังวานไปเป็นสัญญาณในการเริ่มงานเหล่าเทวดาคนทันครุฑพร้อมด้วยพญากากาศและสุครีพต่างก็ช่วยกันฉุดกระชากลำตัวของพญานาคเพื่อดึงให้เขาพระสุเมนกลับมาตั้งตรงขึ้นให้ได้แต่แม้ว่าพวกเขาจะออกแรงกันจนเต็มที่แล้วก็ตามนะครับมันกลับไม่มีทีท่าเลยว่าเขาพระสุเมนจะกลับมาตั้งตรงได้แต่ละคนเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยล้ากันอย่างมากหมดกำลังกายและกำลังใจลงไปทุกทีตอนนั้นเองล่ะครับสุครีพบุตรแห่งพระอาทิตย์ก็เกิดความคิดอันแสนฉลาดขึ้นมาสุครีพสั่งการให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดึงหางพญานาคอย่างเต็มกำลังอีกครั้งส่วนตัวเองก็ไปรออยู่ที่ตรงสะดือของพญานาค
เมื่อทุกคนออกแรงดึงจนลำตัวของพญานาคตึงจนถึงที่สุดแล้วสุครีพก็จัดการแหย่นิ้วจี้ตรงกลางสะดือของพญานาคทำให้พญานาคสะดุ้งโหยงขดตัวอย่างรวดเร็วเพราะจักรจี้ทำให้เกิดพลังมหาศาลจนสามารถฉุดดึงเอาเขาพระสุเมนให้ขยับได้ตอนนั้นเองล่ะครับพญากากาศก็ช่วยน้องชายโดยการขยายร่างให้ใหญ่โตแล้วเอาบ่าไปยันเขาพระสุเมนจนกลับมาตั้งตรงได้สำเร็จทุกคนเนี่ยต่างก็ดีใจมากๆเลยนะครับส่งเสียงโห่ร้องปรบมือให้กับพระยากากาศและสุครีพกันอย่างล้นหลามหลังจากเสร็จงานกันแล้วทุกคนก็พากันไปกราบลาพระอิศวรแล้วก็แยกย้ายกลับวิมานของตนเองไปฝ่ายพระอิศวรเองเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับกล่าวว่าจะให้รางวัลแก่วานอนสองพี่น้องอย่างงามโดยให้พระยากากาศเป็นตัวแทนในการรับรางวัลสองพี่น้องวานอนได้ฟังแบบนั้นก็ดีใจสุดๆเร่งพากันเดินทางกลับนครขีดขินด้วยความร่าเริงเมื่อไปถึงพระยากากาศก็รีบอาบน้ำอาบท่าจนร่างกายสะอาดเอี่ยมอ่องแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รีบกลับไปยังเขาพระสุเมนเพื่อรับรางวัลของตนเองและน้องชายทันทีเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับพระอิศวรก็จัดการให้รางวัลโดยการตั้งชื่อให้กับพระยากากาศใหม่ว่าพาลีธิราชหรือพระยาพาลีพร้อมกับประทานตรีเพชรให้เป็นอาวุธคู่ใจแล้วก็ยังให้พรกับพาลีอีกนะครับว่าคราใดก็ตามที่พาลีออกรบก็ขอให้พละกำลังศัตรูคู่ต่อสู้ลดลงกึ่งหนึ่งแล้วกลับมาเพิ่มเป็นพละกำลังให้กับพาลีแทนส่วนรางวัลของสุครีพนั้นพระอิศวรก็ได้มอบภรรยาให้กับเขาโดยใส่นางดาราเอาไว้ในพระอบแก้วแล้วก็จัดการมอบให้กับพาลีเพื่อให้เขาได้นำไปมอบให้กับน้องชายอีกทีนึงพระนารายณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆตอนนั้นเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะฝากพระอบใส่สาวงามไว้กับพาลีเพราะมันเหมือนเอาปลาย่างฝากไว้กับแมวเหมือนเอาผึ้งไว้ใกล้กับดอกไม้อันหอมหวานผึ้งย่อมจะอดใจไม่ได้ที่จะดมดอกไม้งามแน่ๆพาลีที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็โต้เถียงขึ้นมาทันทีนะครับพร้อมกับให้คำมั่นต่อพระนารายณ์ว่าหากเขาแอบเอานางดาราไปเป็นชายาของตนเองและก็ทำให้นางดาราไม่ได้ครองคู่อยู่กับสุครีพแล้วล่ะก็ขอให้สอนของพระนารายณ์เนี่ยฆ่าเขาให้ตายได้เลยเมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินคำสัตย์สาบานก็สบายใจขึ้นทั้งคู่จึงตกลงฝากพระอบให้กับพาลีได้นำกลับไปให้สุครีพแต่โดยดีแต่ทว่าหลังจากที่พาลีกราบลาสองมหาเทพมาแล้วเขาก็หอกกลับไปที่นครขีดขินแต่กลับไม่ได้ทำตามคำสัตย์นะครับทุกคนไม่ได้เอาพระอบไปให้กับน้องชายแต่ดันเอาพระอบที่มีสาวงามเข้าไปในห้องของตัวเองแล้วก็เปิดพระอบแก้วนั้นออกบนเตียงของตนเองปรากฏร่างของนางดาราอันสวยสดงดงามขึ้นมาแน่นอนครับว่าพาลีเนี่ยตกหลุมรักนางดาราในทันทีที่ได้เห็นเขาหลงนางสวรรค์ที่ออกมาจากพระอบจนโงหัวไม่ขึ้นหน้ามืดตามัวหลงลืมน้องชายสุครีพและคำสัตย์ไปจนหมดสิ้นฝ่ายนางดาราที่รู้เป็นอย่างดีว่าพาลีนั้นไม่ใช่ชายที่ตนเองจะได้เป็นสามีเธอก็พยายามเตือนสติพาลีนะครับว่าให้นึกถึงคำสัตย์สาบานของตนเองแต่พาลีเนี่ยกลับไม่ฟังคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อยคิดว่าตนเองเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับสาวงามเป็นรางวัลด้วยเหมือนกันก่อนจะเข้าไปเกี่ยวพาราสีนางดาราอย่างหวานชื่นฝ่ายนางดาราที่ตกเป็นเมียของพาลีแล้วก็หลงลืมสุครีพลืมตัวลืมอายลืมคำบัญชาของพระอิศวรแล้วหลงรักพาลีชายคนแรกที่ตนเองได้พบเห็นไปในที่สุดครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือที่มาที่ไปของชื่อพญาพาลีและเรื่องราวเหตุการณ์ของพระอิศวรบ้านเอียงที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย